สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ www.tinydev.com นะครับวิดีโอสอนชุดนี้ก็นะครับผมจะสอนวิธีการใช้งาน Material Design นะครับซึ่งออกแบบโดย Google นะครับซึ่งสามารถนำมาใช้กับ Angular เวอร์ชัน2 ได้นะครับโอเคมันก็จะคล้ายๆ Bootstrap นะครับแต่ว่าทาง Google เขาออกแบบมาเพื่อรองรับพวกโมบายแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับตอนนี้ผมมีการ create project นะครับเรียบร้อยแล้วก็สั่งรันเรียบร้อยนะครับในโค้ดก็มีการแอดเข้าแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมใช้ตัว Visual Studio Code ในการติดตั้งแล้วกันนะครับมาที่ View ครับเลือกเป็น Integrate Terminal นะครับตัว Tool รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมี Terminal ในตัวนะครับจากนั้นวิธีติดตั้งก็ใช้คำสั่ง npm ครับ install นะครับ save นะเพื่อแอดลงใน JSON นะครับแพ็กเกจ JSON นั่นเอง add Angular นะครับ /material แล้วก็ enter นะครับอันนี้เราทำการติดตั้งโปรแกรมก่อนตั้งตัว library ก่อนนะครับซึ่ง material นั้นก็จะมีหลายตัวให้เราใช้นะครับคล้ายๆ bootstrap เลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างยังไงบ้างนะครับรอสักครู่นะครับพอดีเครื่องช้านะครับเพราะฉะนั้นต้องรอให้มันติดตั้งก่อนนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับในการติดตั้งตัว Material Design นะครับช่วงนี้ใครที่ยังไม่ start project ก็ทำการ start ไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันจะรันนานนะครับให้มันขึ้นหน้าจอนี้มาก่อนเลยนะครับเวลาเราเขียนเดี๋ยวมันจะ refresh ทีหลังเนี่ยมันจะได้ไวหน่อยนะครับโอเครอสักครู่นะครับระหว่างรอนะครับเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับพิมพ์คำว่า material นะครับ design นะครับเนี่ยจะเป็นของ Google นะครับอันแรกก็ได้ครับ material.google.com นะครับมันก็จะเป็นไกด์ไลน์ให้เรานะครับว่า มันมีอะไรให้ใช้บ้างนะครับเนี่ยนะครับมีพวกเราดู component ก็ได้นะครับมีพวกการ์ดมี data table มันก็จะบอกวิธีการใช้งานต่างๆนะครับอยู่ในเว็บนะครับโอเคเรากลับมาที่โปรเจกต์เราดีกว่านะครับเรามาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับในการติดตั้งตัว Angular Material นะครับมันจะ install ตัว Hammer ให้เราด้วยนะครับ Hammer JS นะครับ
แต่ถ้าใครอันนี้ผมใช้ Angular CLI นะแต่ถ้าใครเป็น Angular ที่ไม่ใช่ CLI เนี่ยเราต้องทำการติดตั้ง Hammer.js ทีหลังด้วยนะครับแต่ว่าเป็น Angular CLI มันก็จะตั้งให้เราเรียบร้อยนะครับพร้อมคอนฟิกค่าเบื้องต้นให้เราเรียบร้อยนะครับแอดลงโมดูลเรียบร้อยนะครับโอเครอสักครู่นะครับใกล้ละนะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งโอเคมันก็จะลง Hammer ให้เราเห็นไหมครับลง Hammer.js แล้วก็ลง Angular Material ให้เราเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เราไปที่โมดูลนะครับ app.module นะครับปิดนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามา add component นิดนึงนะครับ import component ชื่อว่า material นะครับ module เดี๋ยว module โอเค from add Angular นะครับถ้าใครไม่รู้แล้วก็กดcontrol space bar นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ไปที่ add Angular/material นะครับก็จะเป็นการ add โมดูลให้เรานะครับจากนั้นก็มา import นะครับตรงนี้ที่ชื่อว่า material นะครับโมดูล dot for root นะครับแบบนี้นะครับโอเค add เสร็จแล้วอันนี้เสร็จไปหนึ่งนะครับต่อไปทำการ import Hammer.js เข้าไปนะครับHammer.js นะครับ import เข้าไปเราไปที่ไฟล์ tsconfig นะครับ .js tsconfig .json เนาะผิดนะครับจากนั้นเราก็มา add ตรง compile option นะครับข้างในนี่แหละนะครับไทยนะครับใส่ Hammer.js เข้าไปนะครับ Hammer.js แบบนี้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาหน้า index นะครับเดี๋ยวเราจะ add ไอคอนมาด้วยนะครับต่อไปหน้าเว็บนะครับรอสักครู่นะครับเสิร์ชคำว่า material icon นะครับเราก็กดเข้าไปครับ material.io จุดmaterial.io/icon นะครับเราเลื่อนมาก็จะมีพวกไอคอนแต่ที่ผมจะพามาคือผมจะพามาเอาลิงก์นะครับเดี๋ยวหาลิงก์ก่อน
material icon นะครับรอสักครู่นะครับมีไหมเอ่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องมันช้าทำไมคอมไพล์นานจังhammer.js error โอเคไปดูก่อนนะครับtypes hammer.js เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ก่อนใช้คำสั่ง cdn เข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปหาลิงก์นะครับเดี๋ยวมันจะมีลิงก์ให้นะครับให้เราลิงก์ css เข้ามาได้รอสักครู่ตรงนี้ปกติมันจะมีลิงก์ให้เรานะmaterial icon เดี๋ยวผมพิมพ์มาก็ได้add icon กันแล้วกันนะมาที่ index แล้วได้ทีม L นะครับเราใช้ css นะครับ link headก็จะเป็น http :// นะครับfont google.com/icon โดยที่ family นะครับเท่ากับ material บวก icons นะครับhttps นะครับ fonts.google.com/icon โดยที่ family ผิดเท่ากับ material บวก icon นะครับโอเคเซฟตรงแฮมเมอร์มันเออร์เลอร์เดี๋ยวเราไปติดตั้งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับไปที่ view นะครับแล้วก็ integrate terminal นะครับจากนั้นติดตั้งแฮมเมอร์ลงไปนะครับ npm install save hammer.js นะครับ
รอสักครู่นะครับขอดู error หน่อยไม่สามารถ import hammer ได้รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้ง hammer js อยู่เดี๋ยวผมหาฟอนต์ใหม่ก่อนไอคอนเดี๋ยวมันจะมีไลบรารีอยู่เดี๋ยวนะลงเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลงอีกตัวหนึ่ง npm install that save นะครับลง dev ด้วยนะครับแล้วก็ชื่อว่า type นะครับ /hammer js โอเคตัว .save ก็คือมันจะไปเก็บไว้ในแพ็กเกจ .json นะครับส่วนdev ก็คือมันจะลงไปใน dev ผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย dependency ตัวเนี้ยครับเดี๋ยวเราลงแป๊บหนึ่งนี่เจอแล้วไงฟอนต์นะครับโอเค copy ไปเลยฟอนต์ไปใส่ใน index นะครับโอเคเซฟเดี๋ยวรอนี่มันเสร็จก่อน hammer js นะครับถ้าดูหน้าเว็บน่าจะไม่เออร์เลอร์แล้วนะรอมันรีโหลดสักครู่นะครับกำลังอัปเดตอยู่แต่มันยังติดตั้งไม่เสร็จมันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใกล้ละคือถ้าเครื่องผมเร็วมันก็จะไวกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าเครื่องผมช้ามันก็อาจจะรอหน่อยฟินิชแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอเคลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าเว็บกันนะครับหน้าเว็บก็นะครับไม่เออร์เลอร์ละรีเฟรชอีกทีนึงโอเคนะครับไม่เออร์เลอร์ละโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับเราลองมาใส่ไอคอนดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไอคอนหรือว่าใส่พวกดีไซน์ตรงหน้าแอปและคอมโพเนนต์นะครับดูซิว่ามันจะออกแบบไหนอันแรกผมจะใส่คือบัตทอนนะครับapp.component.html นะครับคำสั่งที่ใช้คือนะครับบัตทอนแล้วก็ md บัตทอนนะครับอันนี้เป็นการใช้ directive นะครับ md button save เอาดูผลลัพธ์กันนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับบัตทอนที่เป็น flat default นั่นเองนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับบัตทอน md ขีดmd ขีดมันชื่อว่า res นะครับบัตทอนผมเขียนไม่ค่อยถูกนะโอเคครับเซฟดูว่าบัตทอนตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับซึ่งตัว Material มันจะมีหลายแบบอยู่รอสักครู่นะครับเครื่องมันช้าก็จะเป็นนูนๆแบบนี้นะครับอีกอันนึง
นะครับที่ผมจะนำเสนอคือ Fab Button นะครับมาดูกันเหมือนเดิมครับ Button md Fab Fab Button ก็คือเหมือนกับจะเป็นบัตทอนที่มีลักษณะกลมๆนะครับลองดูก่อนรอ compile แป๊บหนึ่งนะครับลักษณะแบบนี้นะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้คราวนี้เราสามารถที่จะใส่ไอคอนได้นะครับใช้คำสั่ง md icon นะครับ add นะครับคำสั่งไอคอนใช้อย่างนี้ครับ md icon แล้วก็ใส่ชื่อไอคอนลงไปนะครับเซฟแล้วก็รอรีเฟรชนะครับเราสามารถใส่ไอคอนได้นะครับแล้วก็สมมติว่าถ้าเราอยากใส่สีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่อันหนึ่งแล้วกัน md ไม่ใช่ button md mini นะครับ fab ข้างในก็ใส่ไอคอน md icon add นะครับแล้วก็ใส่สีลงไปนะครับตรงนี้เลยนะครับ color เท่ากับมันจะมีกันหลายสีนะครับ primary save ลองดูกัน primary ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินฟ้าcolor primary เราอาจจะไม่ได้โหลด CSS มานะครับมันก็เลยอาจจะไม่ให้สีเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป add CSS ก่อนนะครับมาที่มันไม่ให้สีแล้วใช่ไหมขอดูหน่อยอันนี้เป็นพวกไอคอนคราวนี้เราจะเอาสีเราไปหาพวกทีมนะครับทีม
น่าจะให้สีแล้วนะเดี๋ยวเราลอง add CSS ดูนะครับไปที่ style ก็ได้ style นะครับเดี๋ยวเรา import สีตรงนี้นะครับใช้คำสั่ง add import นะครับถ้าเป็น CSS as Angular นะครับ slash material นะครับ slash core slash team slash all team ลองดูอันนี้ก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมรอสักครู่นะครับมันโหลดช้าอยู่โอเค error เดี๋ยวเราไปแอดในเว็บก็ได้เดี๋ยวเราไปเซิร์ชใน Google เอานะครับความจริงมันมีนะแต่มันเข้าไปลึกอยู่ material teamเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเอาก็ได้ไปหน้า index แอดเลยนะครับ links node module slash เนี่ยเอาก็ได้ node module นะครับแล้วก็ Angular material แล้วก็มีไหมcore แล้วก็teaming นะครับเนี่ยลองเลยครับ node module add angular slash material slash core slash team ming slash previews นะครับไฟล์ CSS อยู่นี่ previews นะครับ slash indigo pink นะครับ indigo pink .css
ตัวเนี้ยนะครับ indigo pink css save ไปรันหน้าเว็บerror ตรงไหนวะ สไตล์มีอะไรไม่มีอะไร เซฟรอรีเฟรชนะครับมันบอกว่า node module Angular material theming previews indigo index เดี๋ยวนะ index อยู่หน้าไหนsrc index อยู่หน้านี้ออกไป1โฟลเดอร์ เซฟเราสักครู่ครับไม่มาเดี๋ยวเราใช้ Google เอาก็ได้รู้สึกผมเขียนผิดหรือเปล่า Theming ขออีกทีไม่มาเดี๋ยวเอาใน Google เลยคันนี้เราสักครู่นะครับเครื่องช้าจริงๆเลยโอเคไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา Googleรอสักครู่นะครับทานใบอ่อนหมดอีกแล้วตอนวันนี้23ตอนนี้23 28รีเฟรชนะครับโอเครอสักครู่นี่มันเวอร์ชัน1มาครับนิดนึงเนี่ยโอเคผมเอาลิงก์นี้ไปแล้วกัน
indigo pink นะครับเซฟดูซิว่าได้ไหมคราวนี้คอมไพล์ช้ามากได้ไหมครับโอเคไม่ได้งั้นเราเอาตัวนี้ละกัน import โอเคเอาตัวนี้นะครับเซฟไปใส่ใน CSS ดีกว่าไปใส่ในสไตล์นะครับimport ใหม่เซฟรอ refresh สักครู่นะครับเครื่องผมมันบิวช้ามากได้ไหมโอเคได้แล้วนะครับแต่มันเป็นสีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดูนะครับอันนี้เป็น indigo pink เซฟรอก่อนนะครับมันก็จะออกสีชมพูนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีหลายสีอยู่นะครับมาที่แอป .html ต่อนะครับอีกอันนึงที่เราสามารถเขียนได้นะครับ md button นะครับแล้วก็color เท่ากับหวานดูนะครับดูใช้คำสั่ง md button นะครับแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้ button นำหน้าก็ได้แล้วค่อยใส่ directive นะครับหรือจะใช้ directive ไปเลยก็ได้แบบนี้เซฟเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะออกสีอะไรนะครับส่วนมากพวก warning น่าจะเป็นส้มๆนะครับแต่เราใช้ทีมชมพูลองดูอีกทีว่ามันจะออกสีอะไรmd button color ปกติมันใช้ได้นะไม่เป็นไรมันหาไม่เจอ
button md button color เท่ากับ 1 โอเคเอาใหม่ saveเรารีเฟรชนะครับคราวนี้โอเคนะครับเป็นสีแบบนี้เดี๋ยวผมลองใช้อันนี้ดู md rest button นะครับmd rest button นะครับมันจะได้เป็นปุ่มๆออกมาให้ดูเห็นเป็นปุ่มชัดๆหน่อย refresh นะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับหรือเราจะใส่ไอคอนหน่อยก็ได้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ md icon ซึ่งไอคอนเนี่ยเราสามารถเอาในเว็บนะครับในเว็บได้มันชื่อว่าไอคอนอยู่นี่นะครับmaterial icon font นะครับตรงนี้มันจะมีไอคอนให้เราเลือกนะครับไปไหนแล้ววะไอคอนmaterial icon library รอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีพวกคลังไอคอนให้เราเลือกนะครับเช่นผมจะใช้ตัวนี้อย่างเงี้ยผมก็สามารถใช้ได้เลยชื่อว่า backup ผมก็เรียกชื่อมันอย่างนี้ backup แล้วก็ตามด้วยแบบนี้ save เราดูที่หน้าเว็บเรานะครับออกไหมรอแป๊บนึงนะครับมันคอมไพล์อยู่นะครับเราก็จะได้ไอคอนแบบนี้ออกมานะครับเรียบร้อยอันนี้คือวิธีการใช้ไอคอนกับปุ่มนะครับซึ่งตัว Angular Material เนี่ยมันมีเยอะนะครับเราก็สามารถเลือกใช้เอานะครับโอเควิดีโอนี้ก็นานพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอถัดไปดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาเล่นทีละอันนะครับ
สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ